ในการเข้าเว็บตั้งค่าเกตเวย์หรือเจียหรือยี่ก็สามารถพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับพิมพ์สั้นๆนะจะเป็น http://192.168.110.1 ซึ่งเป็น IP ที่เขาระบุไว้ด้านล่างของเครื่องนั่นเองนะครับพอคุณเข้ามาก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับรหัสผ่านปกติจะเป็น ADMIN นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณตั้งค่าผ่านมือถืออาจจะเป็นรหัสผ่านที่คุณเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับก็จะเป็นตัวที่ผมเปลี่ยนไปล่าสุดนะครับก็จะเข้ามาในหน้าเว็บตั้งค่าแบบนี้ถือว่าค่อนข้างสวยครับเหมือนในมือถือเลยนะตัวนี้ก็จะเป็นโทโปโลจีของเขานะครับเขาบอกว่ามี new version นะจะอัปเดตROMหรือเปล่านะครับผมขอข้ามไปก่อนก็แล้วกันบริเวณนี้จะเป็นโทโปโลจีของเขานะครับค่อนข้างทันใจเรียลไทม์มากเลยนะดูได้เลยว่าข้อมูลวิ่งเท่าไหร่นะครับอย่าง Client ตอนนี้มี2เครื่องก็คือโน้ตบุ๊กผมกับอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือมือถือมี AP อยู่1ตัวนะครับก็ IP ตามนี้แล้วก็มีเกตเวย์ตัวนี้ก็เป็นลีเจียลียี่เกตเวย์ตัวที่ผมล็อกอินเข้าไปนี่แหละครับเราเข้าไปตัวนี้นะครับสังเกตดูจะมีโฮมอยู่ก็สามารถกดดูได้เลยนะข้อมูลของเขาค่อนข้างละเอียดนะผมอาจจะอธิบายไม่หมดนะครับเยอะจริงๆการตั้งค่าที่นี่ได้เลยเซฟตรงนี้ได้เลยมอนิเตอร์นะครับข้อมูลทราฟฟิกต่างๆนะครับแล้วก็ไคลเอนต์แต่ละตัวแต่ละเครื่องวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่มีสปีดบอกนะครับเรียลไทม์แล้วก็ today แล้วก็ข้อมูลตรงนี้สวยมาก Traffic Audit ก็มีนะครับแล้วก็มอนิเตอร์แล้วก็คอนฟิกด้วยก็ได้นะครับคอนฟิกแวนคอนฟิกไลน์โปรบนะครับอื่นๆซึ่งเยอะมากๆการคอนฟิกก็สามารถคอนฟิกDual LAN มีแวน1แล้วก็โหลดเซตติ้งนะครับในการแชร์โหลดสลับแวน2ขาแล้วก็มีไลน์โปรบได้ด้วยนะแต่ว่าของผมแวน1ออฟไลน์อยู่ตอนนี้มีแค่แวน0อย่างเดียวนะครับเส้นเดียวก็ข้ามฟังก์ชันนี้ไปก่อนนะครับตรงนี้เป็นการตั้งค่าเน็ตเวิร์กนะแล้วก็จะมี LAN คุณสามารถ edit แล้วก็ตั้งค่า IP LAN ใหม่ตรงนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ LAN ก็เป็น 192.168.110.1 IP ที่ผมล็อกอินเข้ามาบนหน้าเว็บนี่แหละนะครับด้านบนนะสามารถ edit ตรงนี้แล้วก็เซฟตรงนี้ได้เลยนะครับเหมือนในมือถือเลยนะแต่ว่าดูผ่านคอมพิวเตอร์จะเข้าใจได้ง่ายกว่านะครับ IPv6 IPv6 ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับข้ามไปก่อน PoE สามารถที่จะเช็คได้ว่า PoE ตอนนี้ใช้อยู่กี่พอร์ตนะครับแล้วก็ใช้กำลังไฟไปเท่าไหร่ค่อนข้างที่จะละเอียดสามารถที่จะสั่งรีบูตได้เลยตรงนี้เลยนะครับสถานะก็จะเป็นสีน้ำเงินพอร์ต VLAN ไม่ได้ใช้ครับแต่ว่าสามารถที่จะกำหนดได้นะครับสามารถที่จะแท็ก VLAN เพิ่มได้กรณีที่คุณเอาไปเชื่อมต่อกับ Core Switch ตัวอื่นนะครับพอร์ต Setting ก็จะมีพอร์ตแต่ละพอร์ตให้กำหนดค่าได้ว่าจะให้พอร์ตนี้เป็นออโต้ MDIX หรือจะเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็จะให้พอร์ต WAN เป็น WAN 1หรือเป็น LAN 3เนี่ยก็กำหนดผ่านหน้าเว็บตรงนี้นะครับ IPTV ก็สามารถกำหนดได้นะครับหลายๆค่ายอินเทอร์เน็ตก็จะมีเรื่องของ IPTV ให้เลือกใช้เป็น VLAN 0ก็มากำหนดได้นะครับ LED จะให้เปิดหรือปิดจริงๆเราสามารถเปิดปิดผ่านมือถือก็ได้หรือผ่านหน้าเว็บก็ได้นะครับตรงนี้ก็เลือกได้ Security ในมุม Security ก็ค่อนข้างหลายอย่างนะครับสามารถที่จะกำหนดเกี่ยวกับ IPv6 ได้นะครับแล้วก็ ARP ต่างๆได้ ARP ก็คือ ARP MAC address นะครับแล้วก็ MAC filter ได้นะสามารถกำหนดในรายละเอียดแบบนี้ได้นะครับ Local Security ก็มีให้ใช้เกี่ยวกับการสร้าง Rule Network เกี่ยวกับ ACL Access Control นะครับฟังก์ชันอื่นๆ Attack Defense การตรวจสอบการฝัดอะไรพวกนี้ก็มีค่อนข้างเยอะปรับค่าได้เยอะแยะมากมายถัดมาในส่วนของ Behavior ครับตัวนี้น่าสนใจมากนะครับสามารถที่จะบล็อกแอปได้นะครับตัวนี้เป็นเมนูแอปบล็อกเราสามารถจัดกลุ่มแล้วก็บล็อกแต่ละประเภทได้ประเภท Peer to Peer ประเภทเกมสามารถกดปุ่มแอดได้เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการบล็อกเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกำหนดชนิดของเว็บไซต์แล้วก็สถานะการบล็อกนะครับจัดกลุ่ม Client ได้บล็อกแต่ละประเภทได้เลยนะครับแล้วก็ Flow Control ก็สามารถที่จะตั้งค่าเปิดใช้งานได้นะครับส่วน Network Setting ก็เป็นการตั้งค่าส่วนอื่นๆนะครับ Access Control คุณก็สามารถที่จะ
ตั้งค่าคอนโทรลอุปกรณ์บางชนิดได้ว่าอนุญาตให้ใช้หรือไม่อนุญาตให้ใช้นะครับถ้าเกิดเป็นการไม่อนุญาตเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถเชื่อมต่อ AP ของ Digi ได้เลยนะครับพอจะเชื่อมต่อเขาก็จะดีดออกนะครับแล้วก็ถัดมา User Management สามารถที่จะกำหนดกลุ่มของ User สร้างกลุ่มใหม่อย่างเช่นผมสร้างเป็นกลุ่มของโมบายมือถือก็จะเป็นกลุ่มแบบนี้เพื่อที่จะเอาไปใช้ยังเมนูอื่นนะครับผมก็สร้างไว้อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของ Network Device นะครับตัวนี้จะเป็น AP หรือถ้ามีปรินเตอร์ก็สามารถสร้างกลุ่มพวกนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถัดมา Client Management ก็จะมี Client ต่างๆที่ผมเชื่อมเข้ามาตอนนี้ก็จะมีอุปกรณ์โมบายก็คือมือถือ3นะครับแล้วก็ Network Device 1ก็คือ AP แล้วก็คอมพิวเตอร์อีก1นะครับที่เชื่อมต่อกันอยู่การจัดสรรเวลาสามารถจัดสรรเวลาเป็นกลุ่มเอาไว้ได้แล้วดึงไปใช้ในการบล็อกอนุญาตหรือว่าใช้ในส่วนของเมนูอื่นๆนะครับกำหนดช่วงเวลาตามนี้เอาไว้ได้เลยเป็นเวลาพักอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันเลเยอร์ตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดใช้งานได้นะครับถัดมาอีกจุดหนึ่งที่เด่นๆก็คือเรื่อง VPN ครับตัวนี้ทำเป็น VPN Server ได้ด้วยนะสามารถ Mapping Port จากเราเตอร์ผู้ให้บริการมาได้เลยนะครับเหมือนกับใช้ NAS อะไรอย่างนั้นเลยผมเคยรีวิวฟังก์ชันที่เป็น OpenVPN บน NAS ไว้ตัวนี้มีครับมี IPsec มี L2TP นะครับเปิดใช้งานได้เลยแบบนี้นะครับแล้วก็มี PPTP ซึ่ง PPTP ก็เก่าแล้วนะครับไม่แนะนำนะส่วนผมแนะนำเป็น OpenVPN ครับสามารถเปิดใช้งานได้เลยซึ่งผมก็จะเปิดใช้งานเป็นลำดับถัดไปเดี๋ยวผมเอาคลิปมาแนะนำวิธีการเปิดใช้งานของเราเตอร์ตัว Ligi ตัวนี้นะครับ VPN Account ก็สามารถที่จะสร้างให้ใช้งานได้เพิ่มเข้ามาได้เลยนะครับเพิ่มเป็นกลุ่มอื่นๆได้เลยทั้งหมดนะครับสามารถที่จะให้ใช้งานส่วนไหนได้บ้างเดี๋ยวมาดูกันในคลิปถัดๆไปนะครับ Advanced ถัดมาก็ค่อนข้างเยอะครับพวก Routing พวก Authentication Port Mapping ทำเป็นเซิร์ฟเวอร์สามารถที่จะเพิ่มอุปกรณ์ Port Mapping ได้เลยนะครับหรือทำเป็น DMZ ก็ได้เพิ่ม IP ภายในได้เลยส่วนที่เป็น DNS ก็มีให้ใช้งานนะครับ DNS ก็สามารถที่จะทำเป็น DNS Server ได้มี policy นะครับโอ้โหละเอียดยิบเลยเหมือนกับ Firewall เลยครับเหมือนพวก Firewall ยี่ห้อดังๆนะก็เป็น Multi-Function All-in-One จริงๆสำหรับตัว Router Gateway ตัวนี้นะครับอื่นๆผมขอไปเร็วนิดนึงฟังก์ชันเขาเยอะมากนะครับเรื่องของเครื่องมือต่างๆ Network Tool ที่ใช้ในการปิงเช็คอุปกรณ์ก็ใช้ได้ครับ Packet Capture ก็มีให้ใช้เวลาที่เราต้องการตรวจสอบต้องการจะวิเคราะห์อะไรบางอย่างก็มาใช้ Network Tool นี่แหละครับถัดมาเรื่องของ System Menu Login นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะตั้งค่า Session Timeout ได้ Backup Config ได้นะครับแล้วก็การเปิดใช้งานอื่นๆอัปเกรด ROM พวกนี้ก็มีให้ใช้ก็อัปเกรดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ Cloud Service ตอนนี้ผมเชื่อมต่อ Cloud Service ที่เป็น Account IT Home อยู่นะครับสามารถสั่ง Reboot ได้เลยReboot ก็จะมี Reboot หลายอุปกรณ์ก็ได้นะครับจะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะถัดมาเป็นการเข้าดู Network Wide ก็คือเป็นการดูทั้งระบบนะครับระบบของ IT Home นะก็จะมีพวก Network VLAN คุณสามารถที่จะดูค่าต่างๆตั้งค่าตรงนี้ได้เลยครับเยอะมากนะครับมีชื่อมีรหัสผ่าน Wi-Fi อะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยแล้วก็มีรูปภาพที่ค่อนข้างดูสวยนะครับแล้วก็เรื่องของ VLAN เรื่องของ Wireless LAN Optimizer อะไรพวกนี้การตั้งค่าต่างๆอยู่ในเมนูนี้หมดเลย IPTV ก็อยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ Quick Access Quick Config ก็อยู่ตรงนี้ครับผมขอกลับนะครับก็ออกไปหน้าแรกเหมือนเดิมตัวนี้ Wi-Fi ก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลยเพิ่ม SSID ได้เลยนะครับสามารถที่จะกดบวกเพิ่มชื่อของ Wi-Fi เราได้เลยแล้วก็กำหนดค่าต่างๆตรงนี้ซึ่งละเอียดมากเรื่องของ Radio สัญญาณต่างๆก็กำหนดตรงนี้ได้เลยขึ้น 2.4 กิกขึ้น 5 กิกจะให้เป็น Channel ไหนก็กำหนดได้ละเอียดยิบเลยแล้วก็ความเร็วของ Wi-Fi อุปกรณ์ Wi-Fi ก็สามารถกำหนดลิมิตที่ตรงนี้ได้เลยนะครับรายอุปกรณ์นี่ Client Mac อยู่ตรงนี้เราก็สามารถกำหนดความเร็วได้นะตรงนี้เลยนะครับถัดมาเรื่องของการบล็อกอุปกรณ์ครับตั้ง Blacklist เพิ่มอุปกรณ์จะให้ใช้หรือไม่ให้ใช้ก็ตรงนี้เลยครับแล้วก็ Wireless นะครับตรงนี้สามารถที่จะปรับ Authent Allow List หรือว่า Client List อื่นๆได้ Mesh ก็สามารถ Enable ได้เขา Enable อยู่นะสามารถใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็โหลดบาลานซ์กรณีที่คุณมี2แวนนะครับแล้วก็ LAN port สามารถที่จะกำหนดตรงนี้ได้เลย LAN port setting VLAN ID พวกนี้นะครับสามารถตั้งเปิดปิดไฟสถานะของ AP ได้แล้วก็
มีเรื่องของ Client Intelligence นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวผมลองทดสอบก่อนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องของ Domain Proxy ก็ตั้งได้ครับคราวนี้การตั้งค่า WAN มี 2 WAN หรือ WAN เดียวตัวนี้เป็น Single Line ก็คือผมใช้ WAN 0 WAN เดียวนะครับก็สามารถตั้งค่าได้จริงๆเป็นออโต้หมดแล้วนะตรงนี้ก็เป็นออโต้มานะครับสังเกตดูด้านบนก็คือ WAN ที่เป็น IPv4 ก็ใช้งานอยู่ส่วน IPv6 ไม่ได้ใช้นะครับส่วน Dual WAN ที่เป็น WAN 2 ก็ไม่ได้ใช้สังเกตดูเมนูนี้เป็น Dual WAN กรณีที่จะตั้งค่าโหลดบาลานซ์นะครับไม่ได้ใช้ผมใช้ Single WAN ก็ตามนี้นะครับ LAN สามารถกำหนดตรงนี้ได้เลย Edit ก็คือการตั้งค่าใหม่นะครับส่วน DHCP Client แล้วก็ Start IP สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้แล้วก็ DHCP Option ก็ตั้งค่าตัวที่เป็น DNS Server ตรงนี้ใหม่ได้เช่นเดียวกันนะครับสามารถเปิด SNMP Tab ให้คนอื่นมาดึงข้อมูลได้แล้วก็ฟังก์ชันที่เป็น 802.1x นะครับเรื่องของ Authent เรื่องของ Redis ก็ได้สั่ง Reboot ตรงนี้ก็ได้สั่ง Reboot เอาอุปกรณ์ก็ได้มีอุปกรณ์หลายตัวก็สั่ง Reboot ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเรื่อง Password การเข้าใช้งาน Password Admin ก็ตั้งตรงนี้นะครับเรื่อง Reset ก็สามารถ Reset อุปกรณ์ตรงนี้ได้ครับนี่คือเมนูต่างๆของเขาส่วน Device ผมมี Device หลายตัวก็สามารถคัดแยกดูตามแต่ละเมนูได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ AP Router นะครับส่วนที่เป็นอุปกรณ์อื่นๆก็ตามนี้ครับถ้าเกิดคุณมี AP หลายตัวเขาก็จะขึ้นตรงนี้นะครับส่วน list ของ Client ทั้งหมดก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยครับผมมีอุปกรณ์อยู่ทั้งหมดตอนนี้4ตัวนะครับแล้วก็ System สามารถตั้งเวลาตรงนี้เป็นออโต้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ Backup Import Config ก็ตรงนี้ Reset Upgrade Reboot ก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับนี่คือเป็นเมนูของเขาทั้งหมดนะเป็นเมนูของ Gateway ค่อนข้างเยอะมากจริงๆนะครับตั้งค่าได้เยอะสุดๆเลยเป็น All in One ยังกับ Firewall เลยครับแต่ก็จะเป็น PoE ในตัวแล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าบล็อกต่างๆได้เลยตั้งค่าเป็น VPN Server ก็ได้จุดเด่นๆของเขามีหลายอย่างมากเลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเป็นภาษาไทยครับเราสามารถตั้งค่าเป็นภาษาไทยได้นะครับพอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเขาก็จะเปลี่ยนเมนูเป็นภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับก็จะเปลี่ยนเมนูหลายๆอย่างเป็นภาษาไทยอาจจะดูงงๆนิดนึงนะพอเป็นเมนูภาษาไทยก็จะมีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปนะครับลองดูอาจจะไม่ชินเท่าไหร่ผมชอบเมนูภาษาอังกฤษมากกว่านะครับตัวนี้ก็อาจจะเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับเหมือนเดิมถือว่าเป็นเราเตอร์เกตเวย์อีกตัวหนึ่งที่มาพร้อมฟังก์ชันครบเสร็จสับซื้อตัวเดียวนี่นะครับใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับเช่นเดียวกันกรณีที่คุณต้องการที่จะเข้าเว็บตั้งค่าตัว AP หรือเจียรียี่นะครับตอนนี้ IP ของ AP จะเป็น 192.68.110.2 นะครับผมก็เอา 110.2 มาใส่ข้างบนเหมือนเช่นเดิมนะครับคล้ายๆกับตัวที่เป็นเกตเวย์นะตัวนี้ 110.1 ตัว AP ก็จะเป็น 110.2 นะครับหลังจากนั้นก็เข้ามาจะเห็นเป็น RAP 62 ตัวนี้นะครับรหัสผ่านจะเป็นตัวเดียวกันกับรหัสผ่านที่ล็อกอินเข้าไปตั้งค่าเกตเวย์นะครับของผมก็จะเป็นตัวเดิมก็ล็อกอินเข้ามาจะเป็นเมนูเดียวกันเลยครับแต่ว่าเขาจะเป็นเข้าคนละมุมมองนะครับสังเกตดูตัวนี้จะเป็นเกตเวย์เขาก็สามารถดูได้ตั้งค่าได้ผ่านตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องลูกนะสามารถที่จะเข้ามาดูเมนูด้านบนได้เลยเป็น RAP 62 นะครับสามารถเข้ามาตั้งค่าส่วนต่างๆที่เป็น AP โดยตรงได้เลยตัวนี้ก็จะเห็นฝั่งที่เป็นมอนิเตอร์ก็ได้นะครับแล้วก็ฝั่งที่เป็นคอนฟิกก็ได้ดูในส่วนของ Memory นะครับแล้วก็ดูออนไลน์ Client สถานะต่างๆนะครับสามารถที่จะดู Client List แล้วก็ Network WAN พอร์ตที่เป็น WAN พอร์ตก็คือพอร์ต LAN ของ AP นี่แหละครับแล้วก็มีเกตเวย์ไปที่ IP ของตัวเราเตอร์นะครับ DNS รวมถึง Work Mode ครับเป็น Access Point นะครับสามารถที่จะเป็น Repeater ก็ได้นะเป็นเราเตอร์ก็ได้นะครับแปลกดีแล้วก็เปิดปิดไฟ LED ได้ถัดมา Wi-Fi ครับ Wi-Fi list ผมเปิดเอาไว้1ชื่อแล้วก็เป็นคลื่น 5G นะครับ Health Mode ตรงนี้ไม่ได้เปิดใช้งานนะครับสัญญาณอื่นๆก็เป็น Default ครับแล้วก็ Advanced Local DNS Hardware PoE ก็สามารถมาดูได้ Port Setting Mesh ครับแล้วก็อื่นๆพวกเครื่องมือก็มีให้ใช้เช่นเดียวกัน System Login นะครับแล้วก็ Backup Upgrade
อื่นๆก็คล้ายๆกับตัว Gateway เลยครับนี่คือเป็นเมนูของตัว RAP ก็คือเป็น AP หรือ JLE ตัวที่เชื่อมต่ออยู่นะครับซึ่งก็ล็อกอิน Direct ตรงเข้ามายัง AP แต่ก็เห็นเมนูเหมือนกันนะครับแปลกดีเขาทำเหมือนกับว่าเป็นโพร์ทัลเดียวกันแล้วเห็นทุกอย่างสามารถเข้ามาตั้งค่า Gateway แล้วก็ AP ได้ในเวลาเดียวกันนะครับในการตั้งค่าหน้าล็อกอินเพื่อเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตของเราเตอร์ Gateway หรือ JLE ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับหลังจากที่คุณเชื่อมระบบแล้วนะก็ให้ล็อกอินเข้ามาที่ตัว Gateway นะครับล็อกอินเข้ามาหน้าเว็บตั้งค่าแบบนี้คุณก็คลิกที่ Gateway ครับหลังจากนั้นก็จะต้องเข้ามาที่ส่วนที่เป็น Advanced นะครับมาที่ตรงนี้แล้วมาที่ Advanced ตรงนี้นะครับที่ผมชี้อยู่นะแล้วก็มาที่ Authentication นะครับจากนั้นก็จะมีหลายๆรูปแบบให้ใช้งานถ้าเกิดว่าคุณต้องการใช้งานแบบ Simple แบบ Basic นะครับให้สร้าง User ให้กับ User ใช้งานทั่วไปนี่แหละสามารถล็อกอินใช้งานได้รวมทั้ง Captive Portal ก็คือหน้าล็อกอินครับคุณสามารถคัสตอมได้ที่เมนูสุดท้ายตรงนี้นะครับจะมีแบบ Default แล้วก็แบบที่1นะครับคุณสามารถเพิ่มเองได้หลายๆแบบนะครับแต่ละคนก็จะให้ล็อกอินไม่เหมือนกันก็ได้นะครับอย่างของผมมีใช้งาน Portal 1ผมก็ Edit นะครับ Edit แล้วก็ใส่รูปเข้าไปใส่โลโก้เข้าไปนะครับสามารถตั้งค่าตรงนี้เองได้เลยแล้วก็ใส่ Welcome Message อื่นๆนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆผมเปลี่ยนเป็นชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านแล้วก็คำว่าตกลงก็คือปุ่มนะครับตัวนี้เป็นใส่ User Password ก็ได้ครับสามารถแก้ได้หมดเลยพวกนี้นะครับหลังจากนั้นก็โอเคไปเขาก็จะเปลี่ยนเป็นรูปที่ผมออกแบบตรงนี้นะครับขออนุญาต cancel กลับมาแล้วก็ในส่วนของการเปิดใช้งานก็แค่เข้ามาที่ local account login ตรงนี้นะครับ local account authent นะเปิดใช้งานนะครับก็เลือกเป็น layer 3แล้วก็กำหนด IP ช่วงที่จะให้ user ใช้งานก็คือเป็น IP ที่แจก TCP นี่แหละนะครับผมใช้ IP วงเดียวกันกับตัว gateway ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ valid period ผมเป็น no limit นะจะใส่ระยะเวลาใช้งานเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็ส่วน HTTPS redirect ก็คือถ้าเกิดกรอกเป็น HTTP มาให้เขา redirect เป็น HTTPS โดยอัตโนมัติอันนี้ก็เปิดเอาไว้เลยนะครับแล้วก็ถัดมาเป็น local account แล้วก็ save นะครับส่วนด้านล่างเป็นการสร้าง user ครับก็สามารถสร้างได้เรื่อยๆผมใส่ user password เข้าไปนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น default นะสามารถที่จะแอดได้เรื่อยๆแอดแล้วก็กรอกข้อมูลเข้าไปแล้วก็จดเอาไว้นะครับตัวนี้ใส่ได้เรื่อยๆเลยไม่เกิน200 user นะครับหลังจากเสร็จแล้วก็พอเปิดแค่นี้เขาก็จะเข้าใจว่าในการออกเน็ตทุกครั้งทุกคนจะต้องถามรหัสผ่านเสมอนะครับดูเมนูอื่นๆด้วยนะ allow list นะครับตัว allow list นี่ก็อนุญาตเป็น default อยู่แล้วนะแล้วก็ online client ตรงนี้เราสามารถดูได้ว่าใครใช้งานอยู่นะครับก็เท่านี้เลยครับหลังจากสร้าง user เสร็จแล้วตั้งค่า captive portal เสร็จแล้วหน้าล็อกอินนะครับเรากำหนดเสร็จแล้วก็สามารถทดสอบได้เลยคือตอนนี้ผมยังไม่ให้เครื่องคอมพิวเตอร์นี้ออกเน็ตนะผมก็จะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา1ตัวนะครับแล้วก็ผมก็พยายามออกเว็บสนุกนะครับตัวนี้เป็นสนุกนะก็กด refresh ก็ไม่ออกเขาถามว่าต้องการเข้ามาหน้าล็อกอินหรือเปล่าขึ้นอยู่กับเครื่องคอมคุณนะว่า security มากน้อยแค่ไหนตอนนี้เขาจะ redirect มาหน้าล็อกอินนะครับหน้าล็อกอินตัวนี้ก็เป็นหน้าล็อกอินที่ผมคัสตอมไมซ์ขึ้นมาเองใส่โลโก้แล้วด้วยแล้วก็ชื่อผู้ใช้ก็จะเป็น user 1นะครับแล้วก็โอเคเซฟนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะออกเน็ตแล้วเป็น landing page เขาจะออกมาหน้าเว็บหน้านี้ก่อนเลยนะครับหน้านี้อยู่ที่ landing page นะครับ landing page ของเราที่ตั้งเอาไว้ก็คืออยู่ใน portal ตรงนี้เขาจะมาที่ landing page นะครับคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยน landing page เป็น Google ก็ได้นะครับแล้วก็โอเคไปเช่นเดียวกันนะครับผมก็จะล็อกอินมือถือใช้งาน IT Home นะครับตัวนี้เป็น Wi-Fi IT Home ซึ่งก็จะติด Portal เหมือนกันนะ Portal Login นะครับโอเคเห็นไหมครับเขาก็จะเด้งขึ้นมาให้ล็อกอินเช่นเดียวกันสวยด้วยเหมือนหน้าจอถูกทำมาให้เข้ากับมือถือนะครับอย่างที่เห็นตรงนี้ก็จะใส่เป็น User 1นะครับผมใส่รหัสไปแล้วก็ตกลงครับพอตกลงปุ๊บเขาก็จะใช้งานได้กลับมาที่หน้านี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าออกเน็ตได้แล้วจากนั้นลองใช้งานทั่วไปครับสามารถที่จะเข้าดูข้อมูลได้ดูข่าวได้นะครับพวกนี้ก็มาปกติเลยใช้งาน YouTube แล้วก็แอปอื่นๆได้ตามปกติเลยนะครับนี่คือกระบวนการล็อกอินของ Luigi Ligi นะครับเราสามารถทำเป็นพอร์ทัลร้านเน็ตร้านกาแฟออฟฟิศเพื่อที่จะให้แขกใช้งานสร้าง User เอาไว้รอแล้วก็ให้เขาหยิบคูปองไปล็อกอินเล่นได้เลยแล้วก็มีเวลากำหนดด้วยนะครับพอมาดูก็จะเห็นเซสชันที่ออนไลน์อยู่นะครับตามนี้มีการออนไลน์อยู่2อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์แรกอุปกรณ์ที่2 User เดียวกันระยะเวลาในการใช้งานก็ตามนี้นะครับคุณสามารถกำหนดส่วนต่างๆแล้วก็มีเมนูให้ตั้งค่าเยอะเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการอนุญาตเป็น Mac แล้วก็บล็อกนะครับแล้วก็การแมทชิ่งเพียงแค่คุณสร้าง User ตรงนี้เอาไว้เยอะๆเพื่อที่จะให้สามารถเอาไปใช้งานได้ไม่จำกัดขึ้นอยู่กับคูปองซึ่ง User ที่สร้างตรงนี้ก็จะจำกัดที่200 User นะครับสามารถที่จะเอาไปบริหารจัดการในร้านทั่วๆไป Small Office ร้านเน็ตร้านเกมอะไรพวกนี้ก็น่าจะได้นะครับเป็นเซต Default ซึ่งขนาดไม่ใหญ่มากแล้วก็ใช้งานได้ดีสะดวกดีกำหนดรายละเอียดมากๆนะครับLuigi Ligi รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นเซตที่คุ้มค่าครับซึ่งเซตนี้ก็ถือได้ว่าเป็น All-in-one Router แล้วก็ AP ที่สามารถใช้งานได้ง่ายมากนะครับตัวนี้มาพร้อมฟังก์ชัน Gateway เป็นเราเตอร์ในตัวเป็น Firewall แล้วก็เป็นตัว Login ในตัวซึ่งตัวนี้ก็เป็น PoE ในตัวสามารถใช้งานกับ AP ได้4ตัวเป็นโหลดบาลานซ์ก็ได้นะครับ Dual WAN ก็ได้ถ้าเกิดเป็น Dual WAN ก็สามารถใส่อินเทอร์เน็ตได้2เส้นมีระบบการล็อกอินสามารถที่จะเป็น Firewall ได้ในตัวจัดการ User ได้แล้วก็มีระบบการจัดการบนคลาวด์จัดการผ่านมือถือก็ได้นะล็อกอินผ่านมือถือได้ง่ายๆดูผ่านมือถือเลยตั้งค่าผ่านมือถือก็ได้นะครับถือว่าเป็นเซตที่น่าใช้มากๆสำหรับคนที่กำลังมองหาเซตอุปกรณ์เอาไว้ทำการจัดการรหัสผ่านการใช้งานในหอพักในอพาร์ตเมนต์หรือว่าแม้แต่ small office ก็แล้วแต่ home office เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับเป็นโหลดบาลานซ์นี่ถือว่าเยี่ยมมากกรณีที่ทั่วไปที่กำลังโดยปกติทั่วไปก็ต้องใช้ไฟวอลราคาแพงแล้วก็ในส่วนของ AP เซต AP แยกกันแต่ตัวนี้เขามาครบเซตเลยนะครับ All in one สามารถที่จะซื้อตัวที่เป็น AP เนี่ยมาเพิ่มได้อีก3ตัวเลยนะครับถือว่าโอเคครบเซตเลยครับก็ถือว่าเอามาแนะนำนะครับท่านใดที่มีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยหรือถ้าเกิดว่าต้องการเซตนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะทำคู่มือการใช้งานฟังก์ชันเชิงลึกออกมาเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ก็มาให้ชมประมาณนี้ท่านที่มาทำคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ